คลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการสร้างคอลัมน์ Year คอลัมน์ Quarter ครับทั้งในกรณีปกติและกรณีที่ Quarter 1เริ่มต้นที่เดือนเมษาว่าจะมีวิธีการทำยังไงบ้างรวมถึงการใช้ M Code มาเพื่อให้ขั้นตอนการทำนั้นมันสั้นลงนะครับ เราจะมาสร้างคอลัมน์ year month แล้วก็ quarter จากคอลัมน์ date ที่เรามีอยู่ตรงนี้นะครับผมจะเริ่มจากการสร้างคอลัมน์ year ก่อนนะครับผมไปที่ date นี้แล้วก็ผม add คอลัมน์ผมเลือก date ตรงนี้นะครับแล้วก็ผมไปที่ year กดลงไปสิ่งที่ได้นะครับก็จะได้ year นะครับซึ่งเป็นปีที่มาจากคอลัมน์ date ตรงนี้นะครับส่วนนี้นะครับนี่ ปี2024จะอยู่ด้านบนแล้วก็ส่วนด้านล่างตรงนี้เป็น2025จะโชว์อยู่ตรงนี้นะครับทีนี้ผมจะลองสร้างมันดูบ้างผมไปที่ date นะครับแล้วก็ผมไปที่มันผมอยากได้ชื่อเดือนที่เป็นตัวเลขผมกดมันตรงนี้นะครับก็จะได้มันนะครับเป็นเดือนตามที่ข้อมูลคอลัมน์นี้อย่างเดือน1มกราตรงนี้ก็ได้เป็นเลข1นะครับทีนี้ผมจะลองสร้างเป็นควอเตอร์ดูบ้างนะครับ จากคอลัมน์ date ตรงนี้ผม add คอลัมน์เหมือนเดิมนะครับผมไปที่ date ตรงนี้แล้วผมเลือกเป็น quarter ผมเลือก quarter of year นะครับกดลงไปตอนนี้เราจะได้เลข quarter มานะครับก็คืออย่างนี้นะครับมกรากุมภามีนาจะเป็น quarter 1แล้วก็เมษาพฤษภามิถุนาจะกลายเป็น quarter 2นี่ครับ quarter 1และ2อยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ตรงควอเตอร์นะครับเราไม่อยากได้แค่เลข1กับ2เราอยากได้ตัว Q นำหน้าด้วยนะครับวิธีทำนะครับกลับไปที่ apply step ตรงนี้นะครับกดเครื่องหมายเกียร์นะครับเราจะเพิ่ม quarter เข้าไปนะครับผมกดเป็นเครื่องหมายคำพูดนะครับเครื่องหมายฟันหนูแล้วก็ผมเป็น Q แล้วก็ นะครับตามด้วยวันที่ขอโทษครับ ตามด้วยชื่อควอเตอร์ที่เป็นตัวเลขนะครับผมลองกดโอเคนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นมัน Error นะครับมัน Error เพราะว่ามันบอกว่าตอนนี้มันไม่สามารถ apply operator นี่ครับเครื่องหมายนี้นะครับระหว่าง text กับ number ได้ ใน Power Query นะครับประเภทของข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญนะครับการจะเชื่อมข้อความได้จะต้องเป็น text กับ text เท่านั้นครับ text กับ number จะเชื่อมไม่ได้ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนตัวเลขของ quarter นะครับให้กลายเป็น text ก่อนวิธีทำนะครับเราจะกลับไปที่ mcode เมื่อสักครู่นะครับจากตัวนี้นะครับเราต้องเปลี่ยนก้อนนี้นะครับให้เป็น text วิธีทำก็คือเราจะใช้ mcode ที่ชื่อว่า text.from เพื่อเปลี่ยนตัวเลขให้กลายเป็น text นะครับปิดวงเล็บคล่อมไว้แล้วก็กดโอเคตอนนี้ข้อมูลเราได้แล้วนะครับเป็นควอเตอร์ที่มีคิวนำหน้าทีนี้ในบางองค์กรเนี่ยครับการนับ physical year จะไม่เหมือนกับลักษณะนี้นะครับความแตกต่างก็คือกรณีนี้นะครับเดือนมกรากุมภามีนาเรานับเป็นควอเตอร์1เมษาพฤษภามิถุนาเรานับเป็น2แล้วก็ถัดมาเป็น3และ4แต่บางองค์กรนะครับหรือว่าบางบริษัทเขาจะนับควอเตอร์1ที่เดือนเมษานี่ครับแล้วก็ควอเตอร์2ที่เดือนตุลานะครับแล้วก็ควอเตอร์3เดือนออกัสโทษทีครับเดือนออกโทเบอร์โนเวมเบอร์เดซ ember แล้วก็ควอเตอร์4นะครับจะเป็นมกรากุมภาและก็มีนาของปีถัดไปแล้วก็เขาจะนับปีงบประมาณนะครับอย่างปีนี้2024นะครับก็จะกินมาถึงตรงนี้นะครับเป็น2024ดังนั้นควอเตอร์แรกนะครับของปี
25นะครับซึ่งเป็นมกรากุมภามีนามันจะต้องเป็นปีงบประมาณของ2024นะครับแบบนี้เราจะทำกันยังไงเดี๋ยวเรามาดูต่อครับเราจะสร้าง Physical Year กับ Physical Quarter นะครับในกรณีที่ Quarter แรกเริ่มต้นที่เดือนเมษายนนะครับก่อนอื่นผมไปที่ Date แล้วก็ผมไปที่ Add Column ผมสร้างคอลัมน์มันขึ้นมาก่อนนะครับเราได้มันที่เป็นตัวเลขทีนี้เงื่อนไขที่เราจะใช้นะครับเราจะดูที่เดือนเมษาตรงนี้นะครับเดือนเมษาจนถึงเดือนมีนาของปี2024นะครับจนถึง2025ตรงนี้จะต้องเป็นปีงบประมาณ Fiscal Year ของ2024ดังนั้นเงื่อนไขที่เราจะใช้ก็คือเราจะต้องมองตรงนี้นะครับช่วงที่เดือนมันน้อยกว่า3นะครับอันนี้ก็คือ m น้อยกว่า3เราจะต้องเอาปีนะครับก็คือ2025ลบ1มันก็จะได้2024แต่ถ้าเดือนมันมากกว่า3นะครับก็จะเอาปีเฉยๆมาเลยก็จะได้2024นะครับตรงนี้เราจะใช้เงื่อนไขนี้นะครับในการสร้าง Physical Year แล้วก็ Quarter ผมปรับนิดนึงนะครับจริงๆตรงนี้April มันมากกว่า3อันนี้มันน้อยกว่าต้องเป็นน้อยกว่าเท่ากับอ่ามันต้องน้อยกว่าเท่ากับนะครับทีนี้วิธีปกติที่ทำนะครับมันก็จะต้องเอาปีออกมาก่อนนะครับก็สร้างคอลัมน์ปีก็คือ add column แล้วก็ date แล้วก็ year นะครับจากนั้นนะครับเราก็จะสร้างอีกคอลัมน์หนึ่งก็คือเป็นปีลบ1รอไว้ก็ไปที่ add column แล้วก็ standard ตรงนี้ subtract ลบด้วย1กดโอเคนะครับเราก็จะได้2คอลัมน์นี้รอไว้แล้วจากนั้นเราก็ไปที่ conditional column แล้วก็เราก็จะบอกว่าถ้ามันมันน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ less than or equal to 3ถ้ามันน้อยกว่าหรือเท่ากับ3จะให้เลือกเป็นคอลัมน์ subtract แต่ถ้ามันไม่ใช่ก็ให้เลือกเป็นคอลัมน์ year แล้วก็ตรงนี้ผมตั้งชื่อว่า physical year แล้วก็กดโอเคผลที่ได้นะครับเราจะได้ปีที่เดือนเมษาเป็น2024จนถึงจบมีนาตรงนี้เป็น2024นี่ครับตรงนี้แต่วิธีนี้นะครับข้อเสียของมันก็คือมันจะมีสเต็ปอยู่ทั้งหมด3สเต็ปนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องลบอันนี้กับอันนี้ทิ้งด้วยนะครับเพราะว่าเราจะไม่ใช้ซึ่งขั้นตอนมันจะค่อนข้างยุ่งยาก ดังนั้นเดี๋ยวเราจะใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะใช้เงื่อนไข if ตัวนี้แหละครับแต่ว่าเราจะไปแก้เงื่อนไขใน mcode กลับมาดูนิดนึงนะครับตรงการ create year ตรงนี้จะสังเกตว่า mcode ที่ใช้ในการสร้าง year ก็คือ date year นะครับตามด้วยคอลัมน์ date แล้วผลลัพธ์ก็จะได้เป็นคอลัมน์นี้นะครับดังนั้นเดี๋ยวเราจะใช้วิธีนี้ในการทำ physical year นะครับผมกลับไปที่ตัวนี้นะครับตอนนี้เรามีโครงสร้างของตัว conditional column อยู่นะครับสูตรมันบอกว่า
ถ้านะครับถ้าตรงนี้มันน้อยกว่า3ให้เอาคอลัมน์ subtract ถ้ามันไม่ใช่ให้เอาคอลัมน์ year นะครับเดี๋ยวเราจะมาแทนค่าตรงนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเงื่อนไขนะครับตรงนี้กับตรงนี้ใหม่วิธีทำนะครับyear ตรงนี้เราต้องการเป็นปี2024นะครับดังนั้นเราจะใช้ mcode เมื่อสักครู่ได้เลยนะครับก็คือตัว date year แล้วก็ตามด้วยคอลัมน์ date แทนตรงนี้ได้เลยผมกด enter ดูผมลืมวงเล็บปิดท้ายอีกตัวหนึ่งมาแล้วตอนนี้ข้อมูลของเรายังเหมือนเดิมอยู่นะครับคอลัมน์ผลลัพธ์ตรงนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราไม่ต้องอ้างอิงคอลัมน์ year แล้วเราไปอ้างอิงคอลัมน์ date แทนทีนี้คอลัมน์นี้นะครับเราจะไม่อ้างอิง subtract ตรงนี้นะครับตรงนี้เราจะไม่อ้างอิงเราจะกลับไปอ้างอิงที่ date แทนโดยที่เราจะเอาตรงนี้นะครับก้อนนี้คือ year 2024นะครับผมแปะแทนเงื่อนไขที่เป็น true ตรงนี้แล้วผมเอาตรงนี้-1เลยนะครับมันก็จะกลายเป็นปีย้อนหลัง1ปีกด enter ไม่ได้อีกแล้วนี่ผมผิดตรงนี้นะครับผมลืมวงเล็บปิดตรงนี้กดโอเคใหม่มาเรียบร้อยตอนนี้นะครับเงื่อนไขของเราได้เรียบร้อยแล้วว่าถ้ามันนะครับน้อยกว่าเท่ากับ3ให้เอาปีนะครับโดยดึงมาจากคอลัมน์ date -1แล้วก็ถ้ามันไม่ใช่ก็คือให้ดึงมาจากคอลัมน์ปีตรงนี้นะครับผลที่ได้เรามาดูกันถูกต้องไหมปีผมหุบตรงนี้ไปนิดหนึ่งจะได้ดูง่ายๆปี2024March ตรงนี้ถูกต้องนะครับตั้งแต่ April ถึง March จะเป็นปีงบประมาณ2024ทีนี้คอลัมน์นี้เราไม่ใช้แล้ว subtract ตรงนี้ไม่ใช้ผมลบทิ้งแล้วก็ year ตรงนี้เราไม่ใช้เราลบทิ้งได้แล้วก็ผมเปลี่ยนชื่อผมเปลี่ยนชื่อ apply step นี้นะครับกด F2 แล้วผมเปลี่ยนเป็นFY year กด enter ตอนนี้เราได้ FY year มาเรียบร้อยแล้วถัดมาเราจะสร้าง quarter of year นะครับใช้ลักษณะเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูก่อนว่า M code ของ quarter นะครับเป็นยังไงผมลองไปที่ date นะครับแล้วก็ date ตรงนี้ผมเลือก quarter แล้วก็ผมไปที่ quarter of year กดปึ๊บ M code ของ quarter ก็คือ date dot quarter of year นะครับตามด้วย date คอลัมน์ date ตัวนี้นะครับทีนี้เราจะใช้มุกนี้เหมือนเดิมนะครับผมไปสร้าง conditional column รอไว้ก่อนนะครับโดยที่เงื่อนไขก็คือจะเช็คที่คอลัมน์เดือนนะครับถ้าเดือนมันน้อยกว่าหรือเท่ากับ3นะครับแล้วก็ตรงนี้ผมเลือกเป็นคอลัมน์ date รอไว้ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับผมเลือกเป็นคอลัมน์ date รอไว้ก่อนแล้วก็ new column ผมตั้งชื่อว่าเป็น fy quarter fy quarter นะครับกดโอเคเราได้คอลัมน์ fy quarter มาแล้วนะครับ
ทีนี้เงื่อนไขที่เราจะต้องเข้าไปแก้ก็คือตรงนี้นะครับตอนนี้เราบอกว่าเดือนนะครับน้อยกว่าเท่ากับ3ถ้าเดือนน้อยกว่าเท่ากับ3ควอเตอร์ที่จะแสดงมันจะต้องเป็นควอเตอร์4เดี๋ยวตรงนี้เราใส่เป็นเลข4ตรงๆได้เลยแต่ถ้ามันไม่ใช่นะครับตรงนี้เราจะต้องเอาควอเตอร์บวก1นะครับนั่นหมายความว่าลองดูตรงนี้นะครับนี่อันนี้นะครับปกติมันคือควอเตอร์2มันต้องกลายเป็นควอเตอร์1แล้วก็ตรงนี้นะครับควอเตอร์3มันต้องกลายเป็นควอเตอร์2ดังนั้นมันต้องเอาควอเตอร์นะครับลบ1ตรงนี้นะครับตรงนี้ต้องเป็น Q ลบ1นะครับเรามาแก้กันเลยตรงนี้ของง่ายเราลบเดทไปแล้วก็ใส่เลข4นะครับส่วนตรงนี้เราต้องเปลี่ยนเป็นควอเตอร์แล้วก็ลบ1นะครับ M code ที่เราดูไว้เมื่อกี้ครับก็คือ date dot quarter นะครับ Q U A R T E R of year วงเล็บเปิดแล้วก็วงเล็บปิดตรงนี้กด enter แล้วก็เราจะเอา quarter ก็คือก้อนนี้ date of year เนี่ยครับตรงนี้จะเป็น quarter เราลบ1ตรงนี้แล้วก็ enter ผลลัพธ์ที่ได้นะครับตอนนี้ quarter ของ physical quarter นะครับเป็น1แล้วนะครับเริ่มต้นที่ April แล้วก็2 3แล้วจบที่4นะครับอันนี้ได้ตามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วผมลบ quarter เดิมทิ้งก่อนตรงนี้เราไม่ใช้นะครับกด delete เลยแล้วก็ผมตั้งชื่อสเต็ปนี้ใหม่นะครับเป็น fy quarter ทีนี้นะครับเราอยากได้ควอเตอร์ตรงนี้ที่มีตัวอักษร Q นำหน้าแล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับเราก็จะเข้าไปแก้กันเราเข้าไปแก้ที่ตรงนี้บ้างนะครับไปที่ Apply Step แล้วก็กดเครื่องหมายเกียร์ส่วนนี้นะครับจะเป็นเงื่อนไขที่เป็น false นะครับผมจะเพิ่มโดยที่ผมจะใส่เป็นอักษร Q นำหน้าแล้วก็ add ทีนี้ในตัวของ M code นะครับอักษรนะครับตัวอักษรกับตัวเลขมันไม่สามารถเชื่อมกันได้เราต้องเปลี่ยนตัวเลขให้เป็นตัวอักษรก่อนตอนนี้ก้อนข้างหลังมันเป็นตัวเลขอยู่การเปลี่ยนตัวเลขเป็นตัวอักษรนะครับเราจะใช้ M code ชื่อ text dot from แล้วก็วงเล็บเปิดแล้วก็วงเล็บปิดนะครับแล้วก็เรากดโอเคตรงนี้ได้แล้วนะครับแต่ว่าเราลืมแก้ส่วนนี้นะครับเดี๋ยวเรากลับไปแก้อีกรอบหนึ่งกดเครื่องหมายเกียร์ตรงนี้นะครับแล้วก็เลข4ตรงนี้เราใส่เหมือนกันก็คือเป็นตัว Q นำหน้านะครับแล้วก็ add ตรงนี้เราใส่อย่างนี้ได้เลยเราใส่เป็น Q4 แบบนี้ได้เลยอ่ากดโอเคเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราได้ข้อมูลตามที่ต้องการแล้วครับ